อ่ะวันนี้เราได้เวลาเริ่มกิจกรรมที่หนึ่งกันแล้วนะคะกิจกรรมที่หนึ่งก็จะเป็นเราก็อยากรู้จักนีโอให้มากขึ้นเหมือนกันนะอ๋อจะเป็น นี่คือยังไม่รู้จักกันมากพออีกเหรอนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เราใช้คำว่ารู้จักให้มากขึ้น ดังนั้นมากขึ้นแสดงว่ามันจะต้องมีการอัปเดตข้อมูล เพราะว่าวันนี้นีโอครบรอบ 21 ขวบวันแรก ถูกไหม ครับถูกครับโอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากคำถามข้อแรกเลยนะคะ ได้เราจะมีสิคำถามให้นีโอ15 ข้อนะคะ ได้ครับมา เริ่มจากข้อแรกเลย ข้อแรกถามว่านีโอชอบเพลงแนวไหน เพลงแนวไหนเหรอว้าเอาจริงเป็นเรื่องนี้ฉันก็ยังไม่เคยบอกใครสักคนเลยเหมือนกันนะว่าชอบฟังเพลงแนวไหนแต่ที่จริงชอบฟังเพลงแนวที่มันต้องใช้ความเขาเรียกว่าตะบี้ตะบันหรือว่ากระเจิดกระสนที่จะร้องให้มันสูงอะไรเงี้ยเราจะชอบเพลงที่มันมีพลังมี power แล้วก็เสียงสูงเป็นเพลงที่เราร้องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราจะชอบเพลงแนวนั้นแบบมากๆเพลงที่ใช้เสียงเยอะๆอะไรเงี้ยใช่ยกตัวอย่างเพลง แล้วตัวอย่างเพลงเหรอเช่นเป็นพวก All of Me อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะชอบฟังเพลงเก่าๆมากเราจะไม่ค่อยเหมือนเรายังไม่ได้เปิดใจรับเพลงใหม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราจะชอบฟังเพลงเก่าๆที่ใช้เสียงเยอะๆ My Heart Will Go On อะไรเงี้ยฉันชอบมากเพลงนั้นน่ะ Titanic อะไรเงี้ยประมาณนี้ครับถ้าเป็นเพลงแนวไหนไหนลองร้องโชว์นิดนึงให้แฟนได้ฟังได้ไหม อับอายสิครับก็บอกอ่ะอับอายนะครับอย่างนั้นนะครับอับอายเลยครับเป็นเพลงที่ผมแอบซ้อมอยู่ห้องน้ำประจำย้ำว่าประจำซึ่งถ้าผมได้ไปแอบซ้อมห้องน้ำก็แสดงว่าชัดเจนอยู่แล้วว่าผมไม่กล้าร้องให้ใครฟังนะครับ งั้นแสดงว่าในอนาคตเรามีสิทธิ์ที่จะได้ฟังเพลงนี้ในสตอรี่ที่นิโอจะลงใช่ไหมคะ มีสิทธิ์ได้ฟังใน YouTube นะครับเพราะว่าเราจะไม่ลงในสตอรี่แล้วนะครับเราจะลงใน YouTube แล้ว ตอนนี้นะคะคุณนีโอนีออสนะคะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วนะคะทุกคนใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามนะคะรบกวนไปกดติดตามด้วยนะคะกดติดตามแล้วอย่าลืมกดฟังด้วยนะ ค่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดฟังด้วยนะจ๊ะ มาต่อคำถามที่สองนะคะนีโอชอบสัตว์อะไรค่ะ นี่ว่าชอบสัตว์อะไรเหรอ ถ้าเป็นเอาจริงๆเราเนี่ยถูกถูกถูกจริตกับหมามาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เพราะว่าครอบครัวเราเลี้ยงหมามาตั้งแต่เด็กๆก็เลยจะแบบเคยชินกับหมามากกว่าสัตว์อื่นก็เลยทำให้เราแบบรักหมามากกว่า แต่ตอนที่ไปใช้ชีวิตที่บ้านพี่ดีเอิร์ธของเรานะครับ ก็ได้ไปสัมผัสประสบการณ์การอยู่กับแมวนะครับ ซึ่งเอาจริงๆมันก็รู้สึกว่ามันก็น่ารักดีนะหมายถึงว่าเวลามันอ้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาแบบเราต้องการมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่สามารถไปยุ่งกับมันได้อะซึ่งผมเป็นแบบเป็นคนที่แบบว่าถ้าผมต้องการอย่างเงี้ยแต่แบบผมอยากกอดมันอยากอยู่กับมันอย่างเงี้ยผมต้องได้นะเดี๋ยวนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมเป็นคนที่อยู่กับสัตว์แล้วผมจะชอบเอามากอดชอบเอามาเล่นชอบเอามาหอมอะไรเงี้ยแต่พอแบบถ้าเป็นแมวอะไรเงี้ยมันจะชอบรำคาญเราอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นหมาเนี่ยมันก็จะอยู่กับเราเลย ซึ่งผมก็ถูกจริตกับหมามากกว่าซึ่งเป็นสัตว์ที่ผมชอบที่สุดแล้วในชีวิตผมเลี้ยงมาแค่หมาอย่างเดียวครับมาต่อคำถามที่สามนะคะนีโอชอบเลขอะไรค่ะ จริงๆเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมาพูดกันเป็นเรื่องที่ไม่เคยพูดถึงคือฉันจะชอบเลข14มาก1กับ4มันเหมือนเป็นโชคชะตาบางอย่างที่คือฉันเกิดวันที่14ใช่ไหมเลข1กับเลข4อะไรเงี้ยฉันเกิดวันที่14มกราคือมกราก็คือเลข1เดือน1ปี2544ก็คือเลข4แล้วฉันจะเกิดตอน9:14อีกแล้วเลขบัตรประชาชนฉันก็ยังเป็น14อีกขึ้นต้นด้วย14อะไรเงี้ยลงท้ายก็ด้วย4แล้วอะไรอยู่วะมีเลขอะไรอีกอะเบอร์โทรศัพท์นี่ก็ลงท้ายด้วย1414ใช่คือทุกอย่างมันกลายเป็น1414ไปหมดเลยอะไม่ว่าจะเป็นเลขที่ตอนอยู่ประถมหรือว่ารหัสอะไรรหัสประจำตัวตอนอยู่โรงเรียนเก่าอย่างเงี้ย1419990อะไรเงี้ย63314อะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นเลข1เลข4ไปหมดเลยซึ่งเราก็กลายเป็นว่ามัน
ถูกจริตกับเราอะไรเงี้ยเราก็จะชอบเลข 1กับเลข 4มากที่สุด อืม ซึ่งความหมายมันจะดีหรือร้ายนี่ก็ยังไม่รู้นะแต่ก็โอเคถ้าจะอยู่กับเราขนาดนี้ดีก็ได้วะโอเค แสดงว่างวดนี้จะออกอะไรนีโอ คือฉันเคยซื้อหวยตาม14มาตลอดแล้ว ซึ่งมันไม่เคยออกเลยจะอย่าหาทำนะครับงวด14นะครับมันจะออกเฉพาะงวดที่เราไม่ได้ซื้อนะฮะซึ่งมันเคยออกไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ทุกคนน่าจะเข้าใจดีนะครับ เรื่องนี้ใช่ไหมมีใครเล่นหวยบ้างปะไหนอยากรู้อะเนี่ยใช่ไหมชูมือ521พี่แนนใช่ปะ อ่า จะซื้ออะไรไปอ่ะงวดล่าสุดอ่ะ12ถูกปะ13 23 24ด้วย โอ้5ตัวเลยอ่ะ เลิศ โอเค ทุกคนอย่าลืมไปซื้อหวยตามนีโอกันนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อคำถามที่4นะคะนีโอชอบดูหนังแนวไหนค่ะ ชอบดูหนังแนวไหนนะครับ ผมว่าโดยปกติของมนุษย์เนี่ย ไม่มีใครชอบดูหนังแนวตั้งหรอกครับเพราะมันก็ค่อนข้างปวดตาประมาณนึงนะครับเขาจะดูในแนวนอนกันก็ส่วนใหญ่ก็ดูแนวนอนนะฮะเพราะมันภาพก็จะกว้างกว่า แล้วก็จะสมูทกว่าอะไรประมาณนี้นะฮะคำถามต่อไปเลยครับ โอ้โหกะจะให้ยกตัวอย่างหนังที่ชอบ อ๋อ ดูไปไม่เป็นเล อ๋ ย อโอเคเอาดีดีกว่าดีกว่าจริงๆเป็นคนที่ดูหนังบ่อยมาก แต่ถ้าจะเป็นแนวที่ชอบเนี่ย อยากให้เดาว่าเป็นแนวไหน มีใครจะเดาไหมขอซุ่ม1 คนได้ปะ ได้ค่ะ เลขที่ออกนะครับ921เบนนะครับ เปิดไมค์คุยด้วยครับ ได้เลยค่ะ ถ้าคุณเดาถูกนะครับ คุณจะได้รับไวเชอร์จากแอดมินบ้านนีโอไป 1,000 บาท ซึ่งไม่เกี่ยวกับผมนะฮะเรื่องนี้นะฮะ ปรึกษาก่อนนะคะนีโอ ไหนสิ คุณ921คุณเบนซ์เปิดไมค์พูดกับนีโอได้เลยค่ะ ไม่ได้ยิน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เย้ เราจะชอบแนวแอคชั่น แอคชั่นใช่ไหมโอเค คุณเบนตอบแอคชั่นคุณเบนตอบอะไรไหนขอ2 คนก็ได้2 คนพอดี เหมือนกันค่ะ แอคชั่นใช่ไหม อืม โอเคถือว่าเธอเก่งเธอทั้ง2 คนเก่งมาก แต่ฉันชอบแนวแอคชั่นจริง แต่ที่ชอบมากกว่าแอคชั่นน่ะคือคอมเมดี้ฉันชอบดูหนังตลกมาก ที่สุด ที่สุดเลยใช่ไหม ที่สุดเลยฉันชอบดูหนังทุกอย่างที่มันเป็นหนังตลก แต่ไม่ใช่ตลกแบบไทยเนี่ยจะไม่ค่อยดูนะตลกไทยอ่ะเพราะว่ามันจะเป็นอีกแบบนึงชอบดูหนังพวกตลกฝรั่งอะไรเงี้ยพวกที่เป็นคนผิวสีเล่น หรือเป็นพวกที่พันธมิตรภาคอะไรเงี้ยพวกเฉินหลงอะไรเงี้ยโอ้โหฉันเนี่ยถูกใจมาก อืม แล้วต้องดูภาคไทยด้วยนะเวลามันภาคนี่คือฮามากเลยฉันแบบโอ้อยากเป็นนักภาคเลยอ่ะตายใช่นิวชอบแนวคอมเมดี้มากๆส่วนหนังพวกอารมณ์อะไรเงี้ยไม่ค่อยถนัดนะเพราะว่าเราเป็นคนที่ดูหนังแล้วก็เราอินอ่ะพอดูพวกอารมณ์มากๆแล้วเราแบบเราดาวอ่ะพวกหนังอารมณ์อะไรเงี้ย ก็เลยชอบที่จะฮีลใจตัวเองโดยการดูหนังตลกใช่ไหม ใช่ก็จะชอบดูหนังตลกเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันตลกดีอ่ะมีแฮปปี้อะไรเงี้ยพอดูหนังเศร้ามันก็ถามว่ามันดีไหมก็ดีนะแต่มันก็เจ็บปวดหัวใจดีอีกเหมือนกันอ่ะมันก็ร้องไห้กับหนังหรือซีรีส์ง่ายมากเลยไม่รู้เป็นอะไรจริงๆนะฮะต่อไปเลยครับผม ข้อที่5นะคะคำถามต่อไปนีโอชอบสวนสนุกหรือสวนน้ำหรือสวนสัตว์คะ อืมสวนสนุกสวนน้ำสวนสัตว์เหรอ มี3ตัวเลือกให้เลือกค่ะ คือถ้าเลือกได้นี่คือตัดอย่างแรกเลยคือสวนสัตว์ เพราะว่าเราไม่ค่อยรู้ว่าเราจะไปดูอะไรเงี้ยเราเคยไปในซาฟารีแล้วก็เราขับผ่านก็มีแต่พวกเสือหลับสิงโตหลับอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เคยไปสวนสัตว์ที่มันแบบอันเนี้ยก็เลยตัดสวนสัตว์ก่อนส่วนสวนน้ำเนี่ยสวนน้ำก็จริงก็ชอบนะ แต่ก็ไม่เท่าสวนสนุกถ้าเป็นพวกดีมเวอร์นี่ฉันชอบสวนสนุกมากที่สุดดีมเวอร์อะไรเงี้ยฉันไปบ่อยมากทั้งที่เครื่องเล่นก็เคยเล่นแล้วอะไรเงี้ยจะไปบ่อยจริงๆสรุปต่อสวนสนุกครับ โอเค โอเค ค่ะ ทุกคนได้คำตอบแล้วนะคะนีโอชอบสวนสนุกนะคะ แล้วชอบเล่นเครื่องเล่นอะไรในสวนสนุกคะ
ชอบเล่นเครื่องเล่นอะไรในสวนสนุกเหรอถ้าชอบมากๆคือรถไฟเหาะกับไวกิ้ง โอ้ ชอบไวกิ้งมาก ชอบอะไร เพราะ ที่ ว่าที่ดีมเบอร์มันจะมีที่นั่งแบบว่ามันจะเป็นยาวๆใช่ไหมจะเลือกที่นั่งว่าอนุบาลประถมคือระดับความสูงของมันอ่ะ ก็จะเป็นแบบว่าเราก็จะเลือกพวกปริญญาเอกอะไรเงี้ยคืออยู่ที่มันอยู่ตรงสุดของดีมเบอร์อ่ะแล้วก็โอ้โหสภาพเราตอนเล่นนี่คือแบบ พอมันขึ้นไปก็เฉยๆใช่ไหมพอมันลงเนี่ยอู้อู้อู้คือแบบเอากูลงเถอะแต่ก็ชอบนะถามว่าไปกี่รอบก็เล่นทุกรอบนะแต่ก็ตอนเล่นก็เหมือนจะตายอ่ะเฮ้ยขอเล่าเรื่องนึงได้ป่ะตอนไปสวนสนุก ได้ พอพูดถึงสวนสนุกเนี่ยฉันไปดีมเบอร์มาล่าสุดเมื่อประมาณหลายเดือนมาแล้วแหละฉันไปเล่นเครื่องเล่นหนึ่งที่มันเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไงอ่ะเหมือนเราลอยเป็นอธิบายไม่ถูกมันหมุนอ่ะ ทอร์นาโด ทอร์นาโดทอร์นาโดไอ้ทอร์นาโดอ่ะแล้วฉันก็ไปนั่งไว้แล้วก็นั่งทำใจเพราะอันนั้นนะไม่อยากเล่นเพราะว่าไม่ชอบแล้วเหมือนพี่สาวก็อยากให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเล่นพอเราเล่นปุ๊บมีแฟนคลับเว้ยมีแฟนคลับของฉันเนี่ยเป็นไม่ใช่แฟนคลับไทยด้วยนะเป็นแฟนคลับต่างประเทศ อือฮึ แต่ว่าดูไอแบบอารมณ์แบบ I know you นะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ I know you fish upon the sky ช่วงนั้นน่ะ อ๋อเราก็ชี้มันนั่งอะไรข้างกูวะอารมณ์แบบไม่ได้ปะแล้วเราถ้าเป็นแฟนคลับไทยก็ยังอาจจะพอสื่อสารได้ แต่เป็นแฟนคลับต่างประเทศเราก็ได้แบบโอ้ยมันก็ไม่ค่อยกล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แค่โอเคอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ พอเราก็เล่นไปปุ๊บแล้วคือเรากรี๊ดหนักมากเวลาเรากรี๊ดทุกคนน่าจะเคยเห็นเรากรี๊ดแล้วเรากรี๊ดแรงมากเรากรี๊ดแบบแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็นั่งอยู่ข้างๆเรานะเขาก็เอามือมาแตะเราเงี้ยแล้วก็ปลอบเราบอกว่าไม่เป็นไรนะแล้วเขาก็ได้พูดอาจจะไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยไม่เป็นไรนะเราก็หันไปเลยหันไปแล้วบอกว่า ซึ่งเราก็ไม่รู้เขาจะฟังเรารู้เรื่องไหมแต่เราก็บอกว่าไม่ไหวแล้วแล้วเขาก็หัวเราะคิกคักนะครับก็เขาอาจจะไม่รู้เพราะว่าเราพูดอะไรไปนะฮะแต่คือสภาพเราคือตอนนั้นเราก็กรี๊ดแล้วก็เราบอกแค่เราใจเย็นนะแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกนี่แหละไม่เป็นไรอะไรหรอวะจะตายอยู่แล้วดังนั้นผมก็ไม่เคยเล่นทอร์นาโดอีกเลยนะครับจากวันนั้นนะฮะขอบคุ แต่ ณ ก็ ครับ ยังคงเลือกสวนสนุกเป็นที่ชอบอยู่ดีใช่ไหมคะ โอเค เข้ามาสู่คำถามต่อไปเลยค่ะ นอกจากกีตาร์แล้วอยากเล่นเครื่องเล่นดนตรีอะไรอีกบ้าง นอกจากกีตาร์แล้วเหรอ อืม จริงๆเล่นกีตาร์มันก็เล่นมาแล้วกลองเบสเล่นมาแล้ว จริงๆดนตรีที่อยากจะเล่นอีกอย่างสุดท้ายเนี่ยคืออยากเล่นไวโอลินอาจจะงงว่าหน้าตาอย่างเรามันจะเล่นไวโอลินเหรอวะรู้สึกว่าเวลาไปยืนดูคนเล่นน่ะ รู้สึกว่าทำไมมันเท่จังวะมันเป็นโน้ตอย่างนั้นได้ยังไงมันเสียออกมาเป็นเสียงได้ไงคือฉันแบบประทับใจกับไอ้ไวโอลินมากที่สุดเลยแล้ว เพลงไหนที่พอเราฟังเนี้ยแล้วมันมีท่อนที่มันเป็นไวโอลินขึ้นมาอะไรเงี้ย อืม เขาก็เป็นของประเทศไทยก็จะเป็นพวกค็อกเทลอะไรเงี้ยจะชอบมากจะถูกใจมาก ถ้าเป็นแบบมีเครื่องพวกไวโอลินเข้ามาพวกที่มันอยู่ในพวกละครเวทีพวกเครื่องไอ้อันเนี้ยสีอ่ะ แล้วเคยลองเล่นหรือยังคะ เคยลองแล้วนะตอนประถมคือเขามีให้เรียนไวโอลินอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยให้เขาไม่ให้ไปเล่นเพลงจิงกาเบลในวันคริสต์มาสอะไรเงี้ยเราก็เล่นไม่ได้เราก็ไปอยู่หลังแถวเราไปอยู่หลังแถวเลย แล้วก็เราก็สีตามเพื่อนแต่นิ้วเราก็ไม่ได้กดเลยเราก็สีตามเพื่อนไปตอนนั้นฉันเล่นไม่ได้ตอนนั้นฉันยังต่อต้านดนตรีอยู่ฉันก็เลยไม่เอาดีกว่าเป็นมุ่งเรื่องวิชาการดีกว่าตอนนั้น โอ้แล้ววิชาการเป็นไงบ้างคะ ก็ได้ประมาณดนตรีแหละครับ โอเค เป็นเพียงการสื่อสารเล่นๆนะคะ ไม่ใช่ความจริงแต่อย่างใด ต่อมาเลยค่ะ ต่อมานะคะคำถามที่7ค่ะ ตัวการ์ตูนที่นีโอชอบค่ะ ตัวการ์ตูนที่ฉันชอบเหรอชอบตัวอะไรอ่ะจริงๆตอนเด็กๆก็ชอบคิโรโรนะชอบคิโรโรมาก อือฮึ แต่ถ้าเป็นตัวการ์ตูนเพราะว่ามันตลกดีอ่ะดูคิโรโรตอนเด็กๆแต่ถ้าเป็นการ์ตูนที่ชอบที่สุดก็จะคงเป็นรีบอร์นแหละไอตัวรีบอร์นน่ะน่าจะเคยดูกันเนาะเคยไหมน่าจะเคยกันแหละรีบอร์นอ่ะเป็นตัวการ์ตูนที่ชอบที่สุดแล้วในชีวิตคิโรโรกับรีบอร์นคือสูสีกันสองคนนี้ตัวเล็กๆเหมือนกัน
ใช่ค่ะนี่ อัน ตัว นี้ ตึง หรือเปล่าที่เป็นรีบอร์นใช่ไหม ให้ทุกคนได้ ใช่ ดู นี่แห ป ละ ระ ไอ้ มาณ นี่ นี้นะ ไอ้ห คะ มวกไอ้หมวกแดงหมวกดำนี่แหละ โอ้โฮอันนี้คือตัวที่โอชอบนะคะ ทุกคน คือตอนเด็กๆนี่คือซื้ออุปกรณ์ของพวกนี้มาหมดเลย ซึ่งตอนนั้นแม่ก็ถามว่าซื้อมาทำไมก็บอกว่า แม่ความชอบส่วนตัว อืม ซึ่งเราก็โดนแม่ดุแม่ด่าแม่ตีไปแล้วนะฮะ โอเค ต่อมาค่ะ ได้คำตอบแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ แนะนำที่เที่ยวในบ้านเกิดของตัวเองให้แฟนคลับรู้จักหน่อยค่ะ ตัวเองเกิดที่ไหน แนะนำที่เที่ยว ผมเกิดที่อุดรนะครับ แนะนำที่เที่ยวให้แฟนคลับหน่อยค่ะ บางครั้งแฟนคลับอาจจะไปเที่ยวก็ได้ อาจจะไปเที่ยว ว้าว คือด้วยความที่เราเกิดอุดรอ่ะ มันที่เขาไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย ที่หมายถึงว่าคนทั่วไปที่จะมาอุดรเนี่ยไปเที่ยวกันอ่ะ เป็นที่ที่ผมอ่ะซึ่งอยู่อุดรเองอ่ะ ยังไม่เคยไปด้วยซ้ำเช่น วัดป่าคำชะโนด อืม ใช่เพราะว่าคนเนี่ยถ้ามาจากกรุงเทพหรือว่าพวกต่างประเทศเนี่ยจะมาที่นี่กันบ่อยถ้ำนาคาอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ข้างๆอุดรหนองประจักษ์นี่คือสวนสาธารณะที่ใหญ่แล้วก็มีเป็ดมีใครเป็นคนอุดรบ้างไหมในเนี้ย มีใครไหมเอ่ย นี่ใครเป็นคนยกมือ พี่แนนคนอุดรใช่ไหมไม่ใช่อ๋อไม่เกี่ยวอ๋อเขายกมือเฉยนะฮะเลข แล้วปกติโอชอบเที่ยวจังหวัดไหนที่สุดคะ ชอบเที่ยวเหรอ คือไม่มีจังหวัดที่แบบว่าชอบเที่ยวขนาดนั้น แต่ถ้าถามว่าไปแล้วรู้สึกว่าอยากไปอีกอะไรเงี้ยก็จะเป็นพวกพังงาภูเก็ต กาญก็มีแค่ประมาณ3จังหวัดนี้นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ท่องเที่ยวเท่าไหร่อาจจะเป็น3จังหวัดนี้ที่ชอบไปก็ไปมาหลายจังหวัดอยู่แต่รู้สึกว่า3จังหวัดนี้โอเค เพราะว่ากาญเนี่ยมันมีแม่น้ำอะไรเงี้ยมันสบายรู้สึกว่าได้ไปกระโดดล่องน้ำอะไรเงี้ยรู้สึกว่าฟินมากตัวผมก็เป็นคนชอบทะเลอยู่แล้ว ซึ่งไปพวกใต้อะไรเงี้ยก็จะถูกใจหน่อยแล้วชอบกินอาหารรสจัดก็ไปใต้นี่คือสะใจเลย ถ้าสมมติว่าประเทศเปิดค่ะแบบท่องเที่ยวได้โควิดหายไปอย่างเงี้ย จังหวัดแรกที่นิโออยากจะไปเที่ยวที่สุดคือจังหวัดอะไรให้เลือกแค่จังหวัดเดียว อ๋อถ้าโควิดหายตอนนี้อะเนาะ อืม จังหวัดที่จะไป คือคงต้องไปพังงาแหละ อืม เพราะเรา พังต้อนรับนิโอนะคะ อะไรนะมีใครพังงาเหรอเราเป็นคนพังงาเหรอ เป็นคนภูเก็ตค่ะ อ๋อฉันชอบมากเลยภูเก็ตคือรอบที่แล้วไปในช่วงที่โควิดเว้ยโควิดพอแบบว่ามันกำลังปิดอ่ะไม่มีการเปิดอ่ะคือทุกอย่างที่เราจะไปเล่นพวกเจ็ตสกีบานาน่าโบ๊ทอะไรเงี้ยคือปิดหมดเลยแม้แต่ร้านนวดก็ปิดหมดเลย คือไปภูเก็ตวันนั้นกะจะไปกินอาหารทะเล ก็ไม่มีก็มานั่งกินชาบูที่ภูเก็ต มาเที่ยวใหม่โอ้ ต้องไปอีก ได้ค่ะ ในประเทศแล้วต่อมานะคะ ถ้าเป็นต่างประเทศล่ะ ต่างประเทศตอนนี้อยากไปเที่ยวประเทศอะไรมากที่สุด คือตอนนี้เนี่ยอยากไปอินโดนีเซีย อืม อยากไปมาลดีฟ เอาจริงคือญี่ปุ่นก็อยากไปนะ เพราะว่าเคยไปมาแล้ว รู้สึกว่าเป็นประเทศที่ควรค่าแก่การกลับไปอีกมากๆคือเราเป็นคนที่แบบว่าติดใจอะไรแล้วเราก็จะอยากไปที่ซ้ำๆเราไม่ได้อยากไปที่ใหม่ๆอ่ะใช่อยากไปญี่ปุ่นถ้าจะไปอยากไปญี่ปุ่นแหละแต่อินโดก็อยากไปคืออยากไปลองมาลดีฟอะไรเงี้ยมันอยู่อินโดใช่ไหมเข้าใจถูกปะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเซิร์ชแป๊บหนึ่งนิโอ ไม่ใช่ใช่ไหมโป๊ะนะ อินโดปะคะ ถ้าใช่ โอเค แต่ถ้าไม่ใช่สายหน้าสาย เอา มื ละ ค่ะ เขาใส่มือกันเต็มเลยอ่ะ ไม่เป็นไรนะนิโอมอล มา ดี ล ฟ ดีฟอยู่มาลดีฟอยู่ไหนอ่ะ มอลดีฟอยู่ที่ไหนคะศรีลังกาใช่ไหม ศรีลังกาอ๋อ อยู่ปลายศรีลังกาปะคะ โอเค อยู่มา พ เล วกนี้เป็นศรีลังกาด้วยเหรอ ไม่แน่ใจค่ะ ตายละ โอเค มาก เอาผ่านข้อนี้ไปก็ได้ โอเคค่ะ ทุกคน ต่อมาค่ะ ไอดอลหรือศิลปินที่นิโอชอบค่ะ
ใกล้จะหมดละ ไอดอลหรือศิลปินที่ผมชอบเหรอ ตอน ก็ในพาร์ทของ น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าผมชอบ อันนี้ โรเซ่มาก อ๋อ กะว่าจะ แล้วก็ ไม่ให้ อีก เลย อะไรหรอ มีมุกโรเซ่ด้วยเหรอ ไม่มีค่ะ อ๋อ แล้วก็อีกบุคคลหนึ่งที่ชื่นชอบ ที่เขาเรียกว่านักแสดงที่ดีมากๆ คือเขาเล่นเก่งคือทุกบทบาทเขาตีแตกหมด ละครเรื่องไหนเขาเอาอยู่ คือ เรื่องอะไร นีโอตายว้าว เคยได้ยินมาเหมือนกันว่าคนที่ชื่อนีโอตายแสดงดีมาก แสดงเป็นตัวของตัวเองที่สุด ก็ถูกของเขาแล้วป่ะคือเขาอินคาแรคเตอร์เกินไปก็ถูกของเขาแล้วนะ ก็คือดารา100%นะคะทุกคน ประมาณ120คือเกินดาราไปแล้วความสำคัญของดาราไปอีกคือเป็นสุดยอดดารา สุดยอดดารา ยอดค่ะ รางวัลต้องได้แล้วนะคะ ปีนี้เตรียมรับรางวัลนะคะ ไปไม่ถูกเลยอะตอบอย่างนี้ โควิดทำให้รับรางวัลไม่ได้นะครับ ปีนี้นะฮะรางวัลอะไรก่อนหนู ไม่มีเลยค่ะ รางวัลนักแสดงที่เต็มกราฟที่สุดนะคะ ต่อข้อ12ค่ะ ถ้าได้เป็นผู้กำกับอยากกำกับหนังแนวไหนคะ ได้เป็นผู้กำกับเหรอ เอาจริงๆนะ ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมีโอกาสได้เป็นผู้กำกับเราจะไปกำกับหนังแนว ซึ่งหน้าตาแบบอย่างเราอย่างเงี้ย มันก็คงหลุดไม่พ้นพวกดราม่าอะไรอย่างงี้ปะใช่ไหม ใช่ค่ะ เพราะหน้าตามันก็ดราม่าอยู่นะแล้วเราก็อยากไปกำกับพวกดราม่าเราอยากไปแบบ ไปสั่งนักแสดงบ้างว่าเฮ้ยซีนนี้น้ำตาไหลข้างนึงนะอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาถ้าสมมติไหลข้างขวาไม่เอาบอกคัดไหลอะไรไหลลงมาแค่ตรงนี้พอนะเพราะกล้องจะรับแค่ตรงนี้อะไรเงี้ยตรงอื่นก็ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยเอาแค่ฟิล ก็ ที่ น่า จะ จะ เป็ เป็น น กับหนังดราม่ามากอยากไปเห็น professional ที่สุด ใช่หนังดราม่าเป็นไงวิกละสิคิดว่าฉันจะตอบคอมเมดี้เหรอไม่หรอกนะ ต่อข้อ13นะคะ ถ้ามีพลังอยากมีพลังอะไรหนึ่งอย่างคะ ถ้ามีพลังเหรอยากเลยอ่ะตายแล้วต้องคิดเลยอ่ะเนี่ยถ้ามีพลังพิเศษหนึ่งอย่าง อะไรก็ได้ อะไรก็ได้เหรอ อืม คือพอมันเป็นคำถามอย่างเงี้ยแล้วแบบอุ้ยมันเยอะมากเลยอยากมีพลังเยอะมากเลยอ่ะอยาก เขาให้เลือกแค่หนึ่งอย่างนีโอ หนึ่งอย่างเหรอ อืม อยากมีพลังพิเศษ ฉันอยากล่องหนได้ เพราะว่า อะไรนะ เพราะว่า ฉันอยากไปแอบฟังคนอื่นเขาคุยกันเรื่องฉัน ถ้านีโออยากแอบฟังคนอื่นคุยเรื่องนีโอนะคะ ทุกคนรบกวนแฮชแท็กนีโอด้วยนะคะนีโอนีออนนะคะนีโอเขาจะเข้าไปส่องทุกคนนะคะ ใช่ไหม ใช่ ส่องทุกวันใช่ไหม ใช่ครับ แล้วก็เรื่องหลังบ้านเราก็อยากไปล่องหนไปดูด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาคุยอะไรกันกับเรื่องเราวะอะไรเงี้ย คุยแต่เรื่องดีๆค่ะ คุยแต่เรื่องดี อืม ๆ ยกย่องอวยยศ ใช่ไงก็อยากฟังไงจ๊ะ เราไม่เคยว่าอะไรนีโอเลยนะ เรามีแต่ชมนีโอตลอดเลย อืม ถ้ามีเวลาฟรีเดย์1 วัน อยากชวนแฟนคลับไปเที่ยวที่ไหนคะ ถ้ามีเวลาฟรีเดย์1 วันใช่ไหม อืม จะชวนแฟนคลับไปเที่ยวที่ไหน อืมอืมอยากพาไปเยอะเลยอ่ะไอ้เนี่ยนะพาแฟนคลับไปเที่ยวที่ไหนดี อยากพาไปที่ผมชอบไป ที่ อยากพาทุกคนไปสวนสนุก ฉันอยากพาทุกคนไปสวนสนุกที่เขาเรียกว่าไม่ใช่สวนสนุกแบบไทยนะคือ เช่นแบบที่มันน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยบ้านผีสิงอะไรอย่างเงี้ย อืม ฉันอยากให้พวกเธอได้รับประสบการณ์ของความหวาดเสียวไส้ให้สนุกสนานกันฉันก็จะสั่งพวกเธอทีละคนว่าเอ้ยคนนี้ไปเล่นอันนั้นเลย กลัวใช่ไหมไปเล่นนั้นเลยเพราะว่าเป็นการ รักแฟนคลับมาก ท้าทายตัวเองให้แฟนคลับสนุกไงให้แฟนคลับสนุกมีความสุขด้วยกัน แล้วจะเสียเงินให้แฟนคลับไหมคะ
เพราะว่า ไม่ พา มี แฟนคลับไปเที่ยวแล้ว อันนี้มันไม่มีปัญหาป่ะครับ เอ้ย ต้องบอกว่าคนเรานะครับ ถ้าผ่านอุปสรรคที่ร้ายๆมาด้วยกันจะรักกันมากกว่าเดิมโบราณเขาว่าไว้ ติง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  ติ๊งติ๊งติ๊ง พอดีไม่มีกระดิ่งค่ะซื้อไม่ทัน โอเคค่ะอะไรนะ บ้านแฟนคลับท็อป รักแฟนคลับมากนะคะ ทุกคนอยากพาแฟนคลับไปบ้านผีสิงค่ะ นี่คือนีโอใจของเรานั่นเองนะคะ มันน่ากลัวจริงนะว่า แล้วเคยเข้าหรือยังนีโอเคยเข้าหรือยัง เคยแล้วสิเคยแล้วบ้านผีสิงอ่ะ เคยไปที่พัทยาหรือยังคะ ลิบลี่ใช่ป่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ลิบลี่แลนด์อ่ะที่พัทยาใช่ไหม ใช่ ทำอะไรฉันไม่ได้อันนั้นน่ะ อื เอ้ย ม สุดยอด อย่าให้เห็นคลิปหลุดนะ เพราะว่าฉันไปมา3 รอบแล้ว รอบที่3ทำอะไรฉันไม่ได้แล้ว แล้วรอบ1กับรอบ2ล่ะ หนีสิรอบ 1รอบ 2มันจะตายวิ่งเอาอย่างเดียวเลยอ่ะฉันไม่สนอะไรเลยอ่ะฉันกลัวมากทั้งที่ในใจเราก็รู้อยู่แล้วมันคือตัวปลอมอ่ะแต่แบบทำไมมันมีอิทธิพลต่อใจเราขนาดนั้น โอเคค่ะทุกคน ทุกคนอย่าลืมนะคะว่านีโอต้องการพาทุกคนไปบ้านผีสิงกันนะคะ โอ ส่ เค วนส มา นุกจ้าส่วนสนุ อ๋ ก อสวนสนุก ค่ะ โอเคสวนสนุก ต่อมาค่ะคำถามข้อสุดท้ายนะคะนีโออยากบอกอะไร กับแฟนคลับ อืม คะ หรอคำถามข้อนี้คือเราจะไปยกต่อตอนท้ายนะตอนนี้ข้อ ต นี้ อบ เราไม่ สั้นๆก่อนอัดได้ได้ งั้นเก็บข้อสุดท้าย เก็บข้อ ไว้ สุดท้าย เก็บไว้ก่อนนะคะ บอกตอนนี้มันก็ไม่สนุกแล้วสิ